เป็นการต่อยข้ามรุ่นแต่เขาบอกว่าไปดึงเอาความสามารถของรุ่นพี่มาในตัวนี้ในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายผมมองว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่ไม่ได้แบบ must have nice to have ก็ดี Samsung เนี่ยเขาน่าจะได้เปรียบเกี่ยวกับฟีเจอร์ของ Android ความสว่างสูงสุดก็มากกว่า refresh rate ก็มากกว่าเอามาทำไมวะลายน้ำครับคือการเลือกซื้อมือถืออันนึงอ่ะมันต้องคำนึงถึงเรื่องของ ecosystem เลยเนาะเราแมทชิ่งกับอะไรเลือกให้มันเหมาะสมกับการใช้งานของเราแล้วกันว่าเราชอบแบบไหนต้องเรียกว่าศึกนี้เนี่ยเป็นการเหมือนแบบมาดวลท้าชนอ่ะเหมือนจะเป็นการต่อยข้ามรุ่นนะฮะเพราะว่าสิ่งที่เราจะทำการพูดคุยกันในวันนี้เป็นเรื่องราวของการที่จะเอาโมเดลล่าสุดของทาง Xiaomi คือ Xiaomi 17T Series ซึ่งเขาจะแบ่งเป็น2รุ่นคือรุ่นเริ่มต้นนะครับ 17T ธรรมดาแล้วก็ตัว Pro ของเขาคือ 17T Pro เขาบอกว่าตัวเนี้ยเอาง่ายๆว่าเป็นนักฆ่าเรือธงหรือเปล่าจ่ายในราคาเท่านี้แต่ว่าได้ฟีเจอร์ของตัว Pro รวมถึงรุ่นพี่ของเขานะที่เหนือขึ้นไปอีกนะครับวันนี้ผมกับน้องอาร์ตจะพาทุกคนมาพูดคุยเรื่องนี้กันแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันครับเพราะว่าส่วนตัวคือน้องอาร์ตเขาใช้ตัว Samsung Galaxy S26 Ultra ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดของ Samsung ใช่ครับแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าตัวที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ของ Xiaomi ไม่ใช่ตัวท็อปสุดนะเพราะตัวท็อปสุดของเขาก็จะเป็นซีรีส์ของ Xiaomi 17 ซึ่งจะมี17กับ17 Ultra แต่เราจะมาเจาะตรงนี้เพราะว่าด้วยความที่ฟีเจอร์หลายๆอย่างที่เขามีใน 17T โดยเฉพาะพี่จะเอาตัว Pro แล้วกันเพราะว่าตัวนี้ราคาเข้าถึงง่ายๆนะ 22,999 เนี่ยคือตัวเริ่มต้นของตัว 17T Pro ละแต่เขาบอกว่าไปดึงเอาความสามารถของรุ่นพี่มาในตัวนี้ในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายวันนี้อาร์ตอยากจะคุยประเด็นอะไรก่อนในตอนแรกในยุคนี้เนี่ยก็ต้องพูดถึงเรื่องการถ่ายภาพนะครับเดี๋ยวเราไปที่กล้องถ่ายรูปกันก่อนของผมเนี่ย Galaxy S26 Ultra แน่นอนว่าเป็นเรือธงแต่ว่าปีนี้ครับพี่ต้อมถ้าเทียบกับปีที่แล้วถ้าดูตามสเปคที่เป็นตัวเลขอะแทบจะไม่มีอะไรต่างจาก S25 Ultra เลยยกเว้นว่าจะมีเทคโนโลยีใหม่ในเลนส์เทเลโฟโต้ที่รับแสงได้ดีขึ้นอะไรแบบนี้แต่ว่าการถ่ายภาพโดยรวมเท่าที่ผมใช้มาสักพักนะครับก็สกินโทนดีขึ้นนิดหน่อยแสงดีขึ้นสวยขึ้นไบรท์ขึ้นแต่ว่าบอกตามตรงว่าถ้าใครที่ใช้ S25 Ultra อยู่เนี่ยปรับนิดหน่อยก็จะได้แบบนี้ละส่วนกล้องหน้าเนี่ยสเปคก็ยังตามเดิมถือว่าค่อนข้างกักไปหน่อยอันนี้ส่วนตัวผมนะคือว่ากล้องหน้าเนี่ยยัง12ล้านพิกเซลอยู่แล้วพอถ่ายมาเนี่ยครับมุมมองค่อนข้างจะแคบแล้วก็สกินโทนเนี่ยมันแปลกๆซึ่งตอนแรกที่ใช้เนี่ยผมก็คิดว่าผมมาคิดไปเองหรือเปล่าแต่ว่ามีผู้ใช้งานหลายคนเขาก็มาบอกเหมือนกันว่าเฮ้ยกล้องหน้าเนี่ยยังไม่ได้แบบต่างจากรุ่นก่อนสักเท่าไหร่สกินโทนเนี่ยยังมีแปลกบ้างแล้วก็ในบางสภาพแสงนะครับถ่ายออกมาแล้วมันไม่เหมือนกันแล้วก็มุมมองเนี่ยค่อนข้างที่จะแคบเลยทั้งการถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายวิดีโอก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับเอาเป็นว่าถ้าพี่ฟังไม่ผิดมันก็คือ S25 ก่อนหน้านั้นแล้วก็อัปเกรดมาเป็น S26 แตกต่างกันเล็กน้อยคือเป็นเหมือน minor change ซะมากกว่าใช่ไหมแต่อาจจะมองว่าคือ S25 มันอาจจะดีอยู่แล้วในระดับหนึ่งถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับพวกอื่นๆทั่วๆไปซึ่งถือว่าทำได้ดีอยู่แล้วแต่ก็คือบางคนอาจจะคาดหวังว่ามันน่าจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้แต่26มันอาจจะแบบมานิดเดียวเหมือนแบบสไตล์ของ iPhone ที่แบบ16เท่านี้มันก็ดีอยู่แล้ว17ขึ้นมาก็ไม่ได้ต่างกันมากอารมณ์สไตล์ประมาณนั้นใช่ปะประมาณนั้นเลยครับพอของฝั่ง 17T ตัว Pro นะครับตัวนี้ก็50ล้านเหมือนกันมี3เลนส์สำหรับกล้องหลังนะครับมีกล้องเมนหลักเขาเรียกว่ากล้อง wide กล้องเทเลโฟโต้50ล้านพิกเซลส่วนอีกอันนึงก็คือเลนส์อัลตร้าไวด์ตัวนี้จะ12ล้านพิกเซลครับซึ่งตัวนั้นอัลตร้าไวด์เท่าไหร่50ครับแสดงว่าตัวนี้ก็อาจจะยังไม่สู้นะฮะแต่ว่าตัวเมนหลักกล้อง wide กับกล้องเทเลก็50ล้านนะครับส่วนกล้องหน้าก็จะให้มาเป็น32ล้านพิกเซลแล้วก็ถือว่าให้มาที่เยอะกว่าส่วนเลนส์ของเขาเนี่ยก็เป็นการโคเอนจิเนียริ่งกับทางไลกาก็จะได้ความโดดเด่นคือหลังจากที่พี่ได้ลองใช้งานXiaomiมาสักระยะโดยส่วนตัวคือถือตัว17 Ultra เนาะเพราะว่าเป็นตัวที่แฟลกชิพสูงสุดแล้วก็อยากจะลองอีโคซิสเต็มของทางXiaomiซึ่งเลนส์ของไลกาบวกกับโทนของไลกาพี่ว่ามันก็จะมีเอกลักษณ์ส่วนตัวของมันนะมันก็จะได้แบบโทนสีคือใครที่เป็นคนชื่นชอบการถ่ายรูปโดยเฉพาะพี่เป็นสายโฟโต้มาก่อนนะครับพี่เรียนตั้งแต่ตอนปี2ปี3อ่ะพวกเรายังน่าจะอยู่มัธยมอยู่มั้งครับเราก็คือชอบแล้วมันมีพวกโฟโตกราฟีคิดใส่ด้วยอะไรแต่ว่าคาแรคเตอร์ของเลนส์ไลกาที่พี่เห็นเนี่ยเด่นชัดเลยโดยเฉพาะตอนไปรีวิวแล้วก็แบบมันตัวเลนส์มันโคตติ้งดีมันตัดแสงได้แล้วเวลาที่เราถ่ายตอนกลางคืนมันช่วยได้เยอะแสงฟุ้งหรือว่าแสงพวกแฟลร์อันเนี้ยช่วยได้
ถือว่าในราคาเนี้ยอย่างที่พี่บอก 22,000 กว่าไม่ถึง 23,000 ในตัวเริ่มต้นถือว่าทำได้ค่อนข้างดีส่วนกล้องหน้าก็ถือว่าให้ได้เยอะเช่นเดียวกันแล้วก็เอามาปรับพวกอะไรนะมันจะมีรองรับแบบฟีเจอร์เกี่ยวกับการถ่ายพอร์เทรตด้วยงานวิดีโอก็ไม่ขี้เหร่นะ 4K 120 อันนี้สูงสุดแล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอแบบซีนิเมติกถ่ายโหมดภาพยนตร์ได้ด้วยอันเนี้ยถือว่าโอเคผมรู้สึกว่าเรื่องการจัดการแสงเนี่ยนี้ต้องยอมรับว่า Xiaomi หลายรุ่นเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าตัวเนี้ยเหมือนถ่ายในสภาพแสงเดียวกันบางทีถ่ายไปหลายๆรูปกลายเป็นว่ามันเหมือนจัดแสงได้แบบไม่เท่ากันครับบางทีผมส่งไลน์ไปให้พี่ต้อมเอ้าท้องฟ้ามันเหมือนดูมืดทั้งที่ท้องฟ้าจริงๆเนี่ยมันยังสว่างอยู่ผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะแปลกแต่ด้วยความที่อย่าง Xiaomi 17T Pro นะครับก็มาพร้อม Light Fusion 950 เนาะอันนี้เก็บแสงได้ดีแล้วก็จัดการแสงยากได้ดีเซนเซอร์มันใหญ่ขึ้นด้วยใช่ๆแล้วก็รายละเอียดภาพเนี่ยก็เก็บได้ดีทั้งกลางวันกลางคืนอันนี้ได้ลองดูแล้วค่อนข้างชอบแล้วก็สกินโทนสวยด้วยมีให้เลือกหลายแบบนะครับก็5แบบ Leica Portrait เนี่ยมันจะแบบฟุ้งฟิ้งหน่อยสดใสหน่อยแต่ถ้าเป็นแบบ Leica แบบ Authentic อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแนวแบบ Leica แบบที่หลายคนชอบเนาะก็คือคอนทราสต์จัดสีสดๆหน่อยแต่ก็สามารถที่จะจูนลงได้นะเพราะว่าบางทีแบบพี่ไปถ่ายนี่มันจัดเกินไปอะไรเงี้ยคือเราก็อยากจะได้ความเป็นที่มันธรรมชาติด้วยพี่ก็จะแบบพยายามลดความเป็น ความเข้มมันลงเราก็จะแบบคือด้วยความที่เราอาจจะติดแบบโทนสไตล์ของ Apple ที่มันอยากจะได้ธรรมชาติหน่อยแต่ก็ธรรมชาติแบบแต่งเติมนิดนึงเหมือนสาวๆตื่นขึ้นมาแล้วก็อยากจะแบบบัชออนใส่หน้าให้มันแบบชมพูนิดนึงไม่ต้องชมพูแป๊ดอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้ครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเพราะว่าตัวนี้ก็ได้ฟีเจอร์หลายอย่างมาจากตัวท็อปด้วยเนาะก็มีพวกโมเมนต์นอตไลค์ก็ไลค์โมเมนต์ปรับพอร์เทรตปรับโฟโต้อะไรได้ประมาณไลฟ์โฟโต้มีสเตจโหมดเวทีอะไรพวกนี้ครับคือของ Samsung เนี่ยเหมือนเรียกได้ว่าเหมาะกับการใช้งานทั่วไปถามว่าดีไหมก็สมมาตรฐานเรือธงแต่ว่าอาจจะยังไม่มีโหมดรองรับเฉพาะพวกนั้นเพราะว่าเวลาที่ไปคอนเสิร์ตเนี่ยก็คือซูมปกติเรื่องซูมตัวนั้นซูมได้สูงสุดเท่าไหร่100ครับดิจิตอลซูมอันนี้120แล้วออปติคอลตัวนี้10ก็ประมาณพอๆกันครับส่วนถ้าจะแบบโดดเด่นหน่อยก็ต้องไปดูว่าเจ้าไหนใช้ AI มาทุกเจ้าต้องบอกว่าตอนนี้ทุกเจ้าใช้ AI หมดเลย Apple ก็ใช้หมดดูที่ว่าผลลัพธ์ออกมามันจะแบบ AI มากแค่ไหนคือมันจะ AI แบบ AI จ๋าเลยหรือว่า AI ที่แบบว่าทำให้มันดูโอเคได้ในระดับนึงเราต้องไปเลือกดูกันอีกทีนึงแต่ในเรื่องของการซูมพี่ว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่กับราคาประมาณนี้แบบค่าตัวประมาณนี้สำหรับเรื่องของกล้องต่อไปเราพูดถึงเรื่องประสิทธิภาพมันก็คือเรื่องของชิปป่ะใช่ครับเรื่องของชิปประมวลผลการจัดการความร้อนพี่พูดถึงเรื่องแบตด้วยและการชาร์จด้วยของผมเนี่ย S26 Ultra แน่นอนครับว่าหลายคนก็น่าจะเดาได้อยู่แล้วเพราะว่าใช้ชิปตัวท็อปของฝั่ง Android มาทุกปีเลยอันนี้ก็จะเป็น Snapdragon 8 Elite Gen 5ครับพี่ต้อมแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอันนี้ไม่อยากจะพูดเท่าไหร่เลย 5,000 มิลลิแอมป์เอามาหลายปีแล้วผมคิดว่าน่าจะเกิน 3-4 ปีแล้วมั้งแล้วก็ชาร์จไวปีนี้มีการอัปเกรดมาเล็กน้อยครับทุกทีจะ45 วัตต์แต่ว่าปีนี้มีการอัปเกรดเพิ่มมาอีกหน่อยเป็น60 วัตต์แล้วก็ไร้สายเนี่ยเป็น25 วัตต์โอเคส่วนฝั่งของ 17T Pro ให้มาไม่ขี้เหร่เช่นเดียวกันนะใช้ MediaTek Dimensity 9500ตัวนี้เทคโนโลยีระดับ3นาโนเมตรแบตเตอรี่ให้มา 7,000 มิลลิแอมป์อัลแล้วก็เรื่องของ Xiaomi เขาโดดเด่นเรื่องของการชาร์จเขาจะเรียกว่า Hyper Charge แค่ตัวเนี้ยตัว Pro 100 วัตต์อันนี้คือผ่านสายแล้วก็แถมอะแดปเตอร์แถมสายชาร์จมาให้เรียบร้อยแล้วก็เรื่องของการชาร์จแบบไร้สายก็มีให้เช่นเดียวกันตัวนี้ให้มา50 วัตต์ถือว่าแรงนะถือว่าแรงให้มาค่อนข้างที่โอเคเลยเท่าที่ลองเล่นมาเนี่ยปกติพี่ต้องไม่ค่อยเล่นเกมใช่ไหมแต่ว่าผมเอาตัวนี้ไปเทสคือเวลาที่จะทดสอบประสิทธิภาพชิปง่ายสุดผมรู้สึกว่าถ้าไม่เอาไปตัดต่อวิดีโอหนักๆไม่ก็เล่นเกมซึ่งผมก็เล่นเกมนึงมีชื่อว่า Wuthering Waves เนาะเป็นเกมระดับแบบกินสเปคสูงเลยแล้วก็เล่น2เครื่องพร้อมกันก็ปรากฏว่าชิป2ตัวเนี่ยตัวนี้เป็น Dimensity 9500ตัวนี้ Snapdragon 8 Elite Gen 5 3นาโนเมตรเหมือนกันปรากฏว่าเล่นครึ่งชั่วโมงลื่นพอๆกันเลยแต่ว่าของ Samsung เนี่ยจะไปก่อนแต่ว่าอันเนี้ยผมเชื่อว่าคนที่ใช้ Samsung หลายคนรู้อยู่แล้วว่าปกติ Samsung ไม่ใช่มือถือเล่นเกมแล้วก็ในพาร์ทเกมอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้แต่ว่ารอบนี้ต้องยอมรับว่าดีกว่า S25 Ultra ครับลื่นกว่าแต่ว่าตัวนี้ MediaTek เนี่ยปกติเขาจะเด่นเรื่องของการคุมความร้อนด้วยครับชิป Snapdragon เนี่ยแรงกว่าหน่อยก็จริงแต่ว่าความร้อนเนี่ยก็จะสูงไปด้วยส่วน MediaTek ก็แรงเหมือนกันซึ่งก็เลยแล้วกับการใช้งานแบบในยุคนี้แต่ว่าจัดการความร้อนดีกว่าก็ทำให้เล่นเกมในระยะยาวอะไรพวกเนี้ยทางเนี้ยมันจะดีกว่าครับแต่พี่ไปห่วงเรื่องของ workflow การทำงานของพี่มากกว่าเพราะปกติเวลาที่พี่ใช้มือถือในการใช้งานทั่วไปทำงานเนี่ย
เน้นถ่ายรูปถ่ายคลิปแล้วก็มีจัดการเรื่อง AI แหละก็แบบลบรูปบ้างหรืออะไรบ้างแล้วก็อีกอย่างที่พี่ชอบคือเวลาถ่ายออกมาเสร็จปุ๊บมันจะมีลายน้ำติดมาด้วยอันนี้ก็คือชื่นชอบเพราะอะไรรู้ไหมแต่ก่อนคือเวลาที่ถ่ายออกมาเสร็จปุ๊บพี่จะต้องโอนไฟล์เข้าคอมแล้วก็ทำเป็นลายน้ำแล้วก็อัพนะแต่อันนี้คือแบบสามารถตั้งค่าเอาโลโก้ของเราไปใส่ได้ใส่ชื่อเว็บได้พอกดถ่ายแชร์เสร็จมาปุ๊บพี่อัพโหลด Facebook เลยแล้วก็จะขึ้นเป็นลายน้ำอันเนี้ยรวดเร็วพี่ว่ามันก็จะมีผลเรื่องเกี่ยวกับนี่แหละการใช้ตัว AI แล้วก็ตัวชิปในการประมวลผลตรงนี้ด้วยซึ่งตั้งแต่ที่ใช้งานมาพี่ก็รู้ว่ามันก็โอเคนะแบบไหลลื่นดีในการตอบสนองการใช้งานแต่หลักๆก็ไปชอบเรื่องของการใช้เร็วมากกว่าเพราะว่าคือเรื่องของแบตเตอรี่อ่ะถ้าหากว่าเราดูตัวเลขที่ให้มาอย่างเช่นอาร์ตบอกว่า 5,000 mAh ครับตัวนี้ 7,000 mAh ครับมันเป็นแค่เบสิกส่วนหนึ่งแต่พี่มองว่าแม้ว่าบางรุ่นให้มาเยอะแต่ถ้าสมมุติว่าคุณจัดการพลังงานไม่ดีจัดการความร้อนไม่ดีสุดท้ายคุณหมดเวลามันหมดเท่ากันอยู่ดีอ่ะถูกป่ะอันนี้ก็คือเราก็ต้องไปดูตรงส่วนนี้ด้วยว่าที่คุณให้มา 5,000 ให้มา 7,000 หรือบางอันให้มาแค่ 3-4,000 แล้วใช้ระยะเวลาแบบได้นานกว่าอะไรเงี้ยอันนี้คือเป็นอยู่ในส่วนของการจัดการเรื่องของ performance อันนั้นก็ต้องไปว่ากันอีกทีนึงอันนี้น่าสนใจเมื่อกี้พี่ต้องพูดถึงเรื่องลายน้ำขอแวบไปพาร์ทกล้องแป๊บนึงเมื่อกี้ผมลืมนึกไปเลยเพราะว่าปกติเราใช้ Samsung เราจะไม่ค่อยมีลายน้ำแบบสวยๆแบบเหมือนของทาง Xiaomi ที่มีไลกาอะไรพวกนี้เมื่อก่อนเนี่ยทาง Samsung เหมือนจะเป็นลายน้ำที่เรียกได้ว่าเป็นข้อความครับอยู่มุมซ้ายล่างแต่ว่าตอนนี้มีการอัปเกรดแล้ว One UI 8.5มีลายน้ำแต่ว่าไม่ได้มาจากการตั้งค่าของกล้องแบบพื้นฐานจะต้องไปทำเพิ่มในแอป Good Lock อะไรพวกเนี้ยซึ่งก็อาจจะเพิ่มขั้นตอนนิดนึงแต่ก็ถือว่ามีแล้วแหละแต่ว่าถ้าสะดวกกว่าเนี่ยก็คือมันไม่ได้มีให้แบบเหมือนในแอปกล้องเลยใช่ไหมคือมันมีแต่ว่ามันเป็นแค่ข้อความครับเราก็สำหรับ Galaxy S26 Ultra ไม่ได้เป็นกรอบรูปให้เลือกแบบหลากหลายอะไรแบบเนี้ยตอนนี้มีแค่แบบเป็นกรอบขาวๆจริงๆตอนแรกรู้ไหมคือด้วยความที่พี่ใช้ iPhone มาเยอะแหละเราไม่ชอบเอามาทำไมวะลายน้ำก็แบบก็แค่โชว์แบบถ่ายด้วยรุ่นไหนสเปคอะไรเท่าไหร่แต่พอสุดท้ายได้ใช้งานจริงแล้วแบบเวลาพี่ไปงานพี่ไปถ่ายรถที่งานแบบพวกมอเตอร์โชว์ผมบอกมอเตอร์เอ็กซ์โปหรือไปที่ต่างประเทศเนี่ยคือนี่แหละอย่างที่บอกถ่ายรูปเป็นร้อย200แล้วคุณจะต้องมานั่งโอนถ่ายแล้วกว่าจะเสียเวลากว่าจะทำแล้วก็กว่าจะอัพขึ้นแต่นี่ง่ายเลยถ่ายเสร็จปุ๊บพี่อัพโหลดขึ้นเว็บสะดวกมันกลายเป็นว่าไอ้เรื่องง่ายๆแค่นี้แหละมันกับโซฟหรือว่าแก้ไขปัญหาที่เราเจอมานานนี่พี่ก็เลยชอบอันนี้Xiaomiทำให้ได้พี่ก็แฮปปี้เมื่อกี้อย่างที่พี่ต้องบอกไปเลยว่าเรื่องชิปมันก็มีส่วนแบบมากจริงๆในการจัดการพลังงานใช่ไหมแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมชอบของทางXiaomiคือชาร์จไวนี่แหละเพราะว่าคือถ้าใครใช้ Samsung มานานเนี่ยจะรู้ว่าผมค่อนข้างจะคาดหวังกับการชาร์จไวในรุ่นใหม่ทุกปีเพราะว่าไม่รู้ว่าอาจจะมีเป็นเพราะเหตุการณ์ในอดีตหรือเปล่าเขาเลยไม่กล้าใส่ชาร์จไวมาเยอะอะไรแบบเนี้ยซึ่งปีนี้ก็เพิ่มมาแล้วมันก็ช่วยเพิ่มระยะเวลาในการไปทำอย่างอื่นของเราได้มากขึ้นแต่ว่าก็ยังไม่สู้100วัตต์อยู่ดี60วัตต์กับ100วัตต์ต่างกันเกือบเท่าตัวนึงเลยนะแต่ว่าอันนี้100วัตต์ต้องบอกก่อนนะว่าของ Xiaomi เนี่ยก็คือเป็น100วัตต์แบบเต็มประสิทธิภาพตอนที่ใช้หัวชาร์จกับสายชาร์จของเขาที่แถมมาในกล่องนะมันก็จะดีที่สุดเนาะซึ่ง100วัตต์ผมรู้สึกว่าเสียบแป๊บเดียวก็เอาไปใช้งานต่อได้แล้วตรงนี้มันช่วยประหยัดเวลาเนาะในการแบบทำสิ่งอื่นได้อะไรแบบเหมือนแบบ quick nap เหมือนแบบไปนอนนิดนึงแล้วก็มาคือเราไม่ได้คาดหวังเพื่อที่จะชาร์จเสร็จปุ๊บคือไป100หรอกเราอาจจะแบบว่าเวลาที่แบบว่าเราจวนตัวจริงๆแล้วก็แบบขอเวลาสัก5นาทีได้ไหมขอเวลาสัก10นาทีได้ไหมมันได้มาอีกเยอะนึงก็ถือว่าอุ่นใจเหมือนชาร์จรถไฟฟ้าก็คือชาร์จเร็วกับชาร์จช้ามันก็มีผลแตกต่างกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องขึ้นอยู่กับคาแรคเตอร์หรือว่าการใช้งานของแต่ละคนนะครับอันนี้ก็แบบ60คือ60สำหรับ Samsung พี่ว่าก็ว่าไวแล้วนะคือถ้าเปรียบเทียบกับ Apple เงี้ย30ปลาย40เงี้ยแบบ40นี่นิดเดียวด้วยซ้ำนะแล้วตัวท็อปด้วยแต่แบบที่เหลือก็แบบช้าๆประมาณนั้นพวกนี้ Android นำอยู่แล้วแต่ว่า iPhone พวกนั้นเขาก็จะได้แบบเรื่องของการชิปการจัดการแม้ว่าแบตจะเล็กแต่ว่าก็อยู่ได้นานแต่ท้ายชาร์จซ้ำอยู่ดีก็คือเรื่องว่าส่วนใหญ่เวลาพูดถึงเรื่องแบตหลายคนก็จะบอกว่าสรุปแล้วมันอึดไหมอะไรเงี้ยผมก็อยากจะบอกไปว่าจากการใช้งานของผมมันก็ค่อนข้างดีแต่ว่าเรื่องความอึดอย่างที่พี่ต้องบอกขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยเพราะว่าบางคนใช้เยอะใช้น้อยไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วความจุแบตก็ต่างกันโปรโตคอลในการใช้แบตก็ต่างกันอีกอะไรเงี้ยมันตอบได้ยากมากต้องดูการใช้งานเนาะถ้าใช้ทั่วไป2ตัวเนี้ยเหลืออยู่แล้วอึดแบบบางคนที่แบบเช็คเมลเสร็จปุ๊บทำงานต่อมันก็อยู่ได้ทั้งวันมันก็อึดแต่บางคนแบบผมลุยงาน3ชั่วโมงเต็มถ่ายรูปเป็นบางทีพวกพี่ถ่ายไปแบบ400-500นะถ่ายคลิปด้วยแนวนอนแนวตั้งอะไรเงี้ยถ่ายไม่ใช่แค่ 1080p นะพวกพี่ถ่าย 4K อะไรเงี้ยรูปมาก็ต้องแบบไซส์เต็มดังนั้นเนี่ยการกินพลังงานมันก็
เพิ่มอยู่แล้วก็แล้วแต่คนใช้แล้วกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราบอกมาก็ทั้งเรื่องความจุแบตที่ให้ได้มากขึ้นแล้วก็การชาร์จเร็วนะครับแล้วก็เรื่องของชิปเซ็ตที่มีการปรับปรุงใช้3นาโนเมตรก็ช่วยให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นครับ Galaxy S 26 Ultra นะครับก็เป็นจอขนาดใหญ่เลย 6.9 นิ้วนะครับแล้วก็เป็นจอแบบ Dynamic AMOLED 2X ก็คือเป็นเทคโนโลยีของ Samsung นั่นแหละครับพี่ต้อมก็แปลง่ายๆคือจอ OLED 120 Hz ความสว่างสูงสุด 2,600 นิตซึ่งก็ผมรู้สึกว่าถ้าเทียบกับหลายตัวที่เป็นแฟลกชิพในตลาดตอนนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยไปนิดนึงเพราะว่าบางเจ้าเขา2,000 นิ่งน้อยเหรอ 2,600 ไม่เพราะว่าถ้าเทียบกับหลายๆเจ้าเขา 3,500 แล้วมี 4,000 ก็มีนะบางแบรนด์ที่เป็นไม่ใช่ตัวท็อปให้ 8,000 ก็มีครับผมก็รู้สึกว่าอยากจะให้มันเป็น 3,000 กว่าบ้างแบบในอนาคตอะไรเงี้ยแล้วมันใช้เพียงพอไหมเวลาที่เราออกไปข้างนอกกับถามว่าความสว่างขนาดนี้คือในออฟฟิศหรือว่าในร่มเนี่ยครับ 2,600 พออยู่แล้วแหละแต่พอออกไปข้างนอกถ้าแดดจัดจริงๆเนี่ยต้องเร่งสุดบางทีเร่งสุดก็รู้สึกว่าอยากให้สว่างกว่านี้อีกนิดนึงค่อนข้างที่จะมองยากเลยแต่ว่าปีนี้ไฮไลท์เด่นของ S26 ก็คือเรื่องของหน้าจอนี่แหละครับเข้ามาพร้อมกับจอ Privacy Display หลายคนก็เรียกว่าจอกันเผือกอันนี้หลักการทำงานแบบเต็มเนี่ยผมได้ทำแยกเอาไว้ให้แล้วนะครับสถานการณ์ต่างๆดูมุมไหนอะไรยังไงเนี่ยสามารถไปดูคลิปเต็มได้แต่ว่าหลักการทำงานคร่าวๆครับพี่ต้อมเขาจะใช้พิกเซล2ประเภทเนี่ยทำงานร่วมกันเนาะก็คือแบบกว้างกับแบบแคบสลับการทำงานไปมาซึ่งถ้าเปิดแบบโหมด Privacy เนี่ยเขาจะไปเน้นการทำงานของพิกเซลแบบแคบก็จะทำให้คนที่อยู่ด้านข้างหรือว่ามุมอื่นเนี่ยมองหน้าจอของเราได้ยากขึ้นประมาณนี้เนาะแต่นี่พี่ชื่นชมนะเพราะว่าไม่เคยมีมือถือแบรนด์ไหนทำมาก่อนสำหรับจอที่แบบกดปุ๊บด้านข้างแบบมันเสริมความเป็น privacy ความเป็นส่วนตัวให้เราเลยเพราะปกติเวลาที่เราจะใช้พวกแบบการแบบความเป็นส่วนตัวเราต้องติดฟิล์มก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีแล้วเห็นบอกว่ารูปแบบการใช้งานมันก็จะสามารถ adapt ไปตามแอปพลิเคชันได้ด้วยใช่ปะปรับได้ครับว่าอยากจะให้ความเข้มข้นของความเป็นส่วนตัวเนี่ยประมาณไหนถ้ากดสุดเลยก็คือมองยากมากๆหรือว่าจะให้เลือกได้นะว่าอยากจะให้เป็น privacy ตอนไหนตอนที่ใส่รหัสตอนใส่รหัสเมลตอนใส่รหัสแบบอื่นๆหรือว่าเป็น privacy เฉพาะตอนที่มีคนส่งข้อความมาเขาก็จะเป็นเหมือนปิดแค่ข้อความนะครับหรือว่าค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นเลยนี่ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีที่แบบกล้าคิดกล้าทำนะครับก็ถือว่าชื่นชมเขาสำหรับกล้าทำอะไรแบบนี้ออกมานะคราวนี้มาฝั่งพี่บ้างรองท็อปซับแฟกชิปแต่ว่าโอ้โหให้มาเยอะเหมือนกันนะจอ AMOLED เหมือนกันนี่หน้าจอแบบสีสว่างคมชัดสดใสความสว่างเท่าไหร่ 3,500 นิตครับเนี่ยเยอะกว่าแต่ก็คืออย่างที่บอกก็ต้องไปใช้ข้างนอกว่าสถานการณ์เป็นยังไงคือตัวเลขบางทีมันเป็นตัวไกด์ออกมาแต่ว่าคือตัวเลขก็ยิ่งมากก็ยิ่งดีแต่อย่างน้อยก็ต้องไปดูนะว่าแบบเวลาการใช้งานจริงออกมาเป็นอย่างไรแต่พี่เท่าที่ลองใช้แล้วนอกสถานที่ก็ถือว่าโอเคกับมือถือราคาระดับนี้ให้ความสว่างขนาดนี้มาเวลาที่เราถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรเงี้ยมีผลมากๆสำหรับเรื่องของความสว่างหน้าจอมันต้องไปสู้กับแสงภายนอกด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้เองพี่ทึ่งตรง refresh rate ให้มาสูงสุด144 Hz ถือว่าเยอะนะเยอะกว่าหน้าจอของ iPhone อีกอันนี้120ใช่ครับ iPhone โปรโมชั่นก็120แต่นี่ให้มา144แต่ว่าตัวนี้ตกมานิดนึงตัวนี้ให้120ขนาดเป็นแค่ตัวเริ่มต้นนะตัวนี้ไม่ถึง 20,000 1999ทอนบาทนึง20,000ทอนบาทนึงให้มา120อันนี้ก็เลยบอกว่าให้มาเยอะเหมือนกันนะจอแบบ 6.83 นิ้ว AMOLED 144 Hz แล้วก็พวกการรองรับฟีเจอร์ต่างๆนะที่ผมชื่นชอบเลยคือเขามีอันนี้ด้วยสแกนนิ้วผ่านจอได้ด้วยจากตัว 17 Ultra ที่พี่ใช้อยู่นั่นก็ชอบเหมือนกันคือมันทั้งสแกนหน้าได้ใช้ใบหน้าของเราในการ activate หรือว่าใช้ตัวนี้ได้เป็นแบบ on screen ในการ touch อันนี้พี่ว่าก็สะดวกดีแล้วก็ถ้าใครใช้แบบพวกเล่นเกมพวก motion blur มันก็จะหายไปเนาะใช้เล่นเกม60 Hz บ้าง120 Hz บ้างผมว่าน่าจะชอบกันสำหรับตัวนี้ต่อไปเป็นเรื่องของความสบายตากันมากดีกว่าหลายคนก็คงจะรู้แหละพูดถึงจอเนี่ยก็นึกถึง Samsung หลายเจ้าพูดอย่างนี้ดีกว่าเวลาที่ดูคอนเทนต์ทั่วไปเนี่ยลองใช้งานจาก2ตัวแล้วของ Samsung เนี่ยสีสดครับสวยแต่ว่าพอดูไปนานๆอาจจะด้วยเพราะว่าผมใส่แว่นแบบเลนส์ค่อนข้างหนาด้วยมั้งถ้าดูไปนานรู้สึกว่าของ Samsung เนี่ยจะปวดตากว่านิดนึงแต่ว่าไม่ได้บอกว่าไม่ดีคือสีจอเนี่ยสวยเลยที่ว่ามันเป็นเหมือนกันกับทุกแบรนด์เหมือนกันกับทุกแบรนด์ที่ด้วยความที่เป็นจอ OLED ด้วย AMOLED ด้วยมันสว่างไอตัวนิดมันเยอะพอมันเยอะมันสว่างมันสวยแต่ว่าถ้าใช้งานไปนานๆมันก็จะพลาดตาดังนั้นมันก็เลยต้องมีฟีเจอร์เข้ามาเสริมทาง Samsung มีไหมที่แบบช่วยถนอมสายตาลดบลูไลท์คัทอะไรอย่างเงี้ยมีไหมมีครับชื่อว่า Eye Comfort Shield ก็คือเลือกปรับระดับการลดแสงสีฟ้าได้ก็คือถ้ายิ่งปรับมากเนี่ยจอมันจะยิ่งเหลืองอะไรประมาณนี้แต่ว่า
มันก็จะคล้ายๆกับหลายแบรนด์ที่ผมเคยใช้มา อืม ก็เรียกได้ว่าสมมาตรฐานเรือธงอยู่ในระดับแบบปกติทั่วไป ก็คืออันนี้เป็นฟีเจอร์ของเรือธ ค ง รับ ที่มีอยู่ให้ ที่ควรจะมีให้ ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะ แม้ว่าจะเป็นรองเรือธง ครับ แต่ก็จะมีฟีเจอร์ Xiaomi Eye Care Shield พี่ว่าหลักการมันจะคล้ายๆกันแหละ แต่ว่าข้อดีของเขาเนี่ยมันจะมันต้องดีไซน์มาทั้งเรื่องของฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์เนาะตัวฮาร์ดแวร์ของเขาดีไซน์ออกมาให้รองรับมาตรฐานของ TUV เพื่อที่จะแบบว่าตัวนี้ทำประสิทธิภาพได้ดีขนาดไหน แล้วก็จะมีซอฟต์แวร์ในการควบคุม สรุปง่ายๆเลยตัวเนี้ยถ้าหากว่าเราใช้งานเป็นนานๆหรือบางคนแบบเอาไว้อ่าน textbook บ้าง e-book บ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็สามารถปรับเพื่อให้แบบจากฟ้ามากก็กลายเป็นเหลืองก็ทำให้จออุ่นขึ้นของ iPhone ก็มีเหมือนกัน iPhone ก็จะเรียกว่า Night Shift มันก็แบบเหมือนเข้างานกะดึกแล้วก็แบบแสงมันจะแบบนวลๆหน่อยอันนี้ปรับมาได้พอปรับมาปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นแบบกราฟด้วยนะแบบสีฟ้ากำลังโหลดแล้วก็อีกอันนึงที่พี่ชอบก็คือโหมดเขาเรียกว่าโหมดการอ่านตัวนี้ก็แบบช่วยเราถนอมสายตาเราเปิด e-book ขึ้นมาเนาะแล้วเราเลื่อนแบบโหมดการอ่านตัวเนี้ยให้เป็น texture มันจะคล้ายๆแบบผิวกระดาษแบบตาเราเห็นเหมือนอุ้ยอันนี้มันเหมือนแผ่นกระดาษสักๆเลยอะไรประมาณเนี้ยพี่ว่าก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งที่เขาเสริมขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมว่าแม้ว่าจะเป็นแบบตัวรองท็อปแต่ก็ได้ฟีเจอร์นี้มาถือว่าโอเคเลยในพาร์ทหน้าจอเดี๋ยวมาแบบสรุปสักเล็กน้อยกันดีกว่าตัวนี้ Xiaomi 17T Pro เนาะหน้าจอใหญ่ต่างกันนิดเดียวเองนะครับไม่ถึงอันนี้ 6.9 อันนี้ 6.9 อันนี้ 683 ความสว่างสูงสุด 17T Pro ก็มากกว่านะครับ refresh rate ก็มากกว่าโหมดถนอมสายตาผมว่าถ้าเป็นรถแสงสีฟ้าเนี่ยพอๆกันเพราะว่ามีโหมดการอ่านมาให้ผมชอบมากๆแล้วก็อีกแต่ว่านี่ที่เรื่องแสดงที่ตัว Samsung ชนะก็คือโหมดไอ้จอเผือก privacy คือตอนนี้มันยังไม่มีใครมีแต่ถามว่ามันมีข้อเสียไหมผมก็จะบอกว่าจากการใช้งานจริงเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบโหมดนี้เลยนะเพราะว่ามันเลือกเปิดปิดตอนไหนก็ได้มันไม่เหมือนฟิล์มกันเผือกนะว่าเราติดไปแล้วเราออกไม่ได้แต่ว่าพอเรากดเปิดเนี่ยพี่ต้อมคุณภาพหน้าจอเนี่ยมันจะดรอปลงนิดนึงจริงคือผมไม่รู้ว่าจะอธิบายออกมาเป็นยังไงคือบางทีผมเห็นหน้าจอเหมือนเป็นจะเรียกว่าเป็นเม็ดดอทก็ไม่เชิงแต่เหมือนคุณภาพเนี่ยมันดรอปลงนิดนึงปกติพี่ว่าปกติแหละเพราะว่าเวลาที่พี่ใช้ฟิล์มที่เป็น privacy เหมือนกันมันก็จะมีคือมองมุมนึงเขาเรียกว่าข้อจำกัดละกันคือเราได้อย่างหนึ่งมาเราก็ต้องเสียอย่างหนึ่งไปซึ่งคุณจะแบบหวังว่าให้มันเคลียร์เหมือนไม่มีฟิลเตอร์มาเกี่ยวข้องมันก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าเป็นฟิล์มพวก privacy นะเวลาเราถ่ายรูปเงี้ยเจ๊งแน่นอนแบบถ้าถ่ายแนวนอนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะมีผลกับการดูข้างๆใช่ไหมแต่ถ้าแนวตั้งแบบนี้มันไม่มีผลมันจะมีผลแบบนั้นคุณก็ต้องเลือกเอาแต่นั้นมีไหมเวลาที่เปิดจอกันเผื่อเสร็จปุ๊บอยากจะถ่ายรูปแบบนี้ไม่เท่านะเหมือนถึงว่าถ้ามองแบบแนวตรงนะครับมันก็จะคล้ายๆกับตอนที่เราปิดเลยเพียงแต่ว่าหน้าจอเนี่ยมันจะดรอปลงนิดนึงความสว่างอะไรแบบนี้แต่ว่ามันก็อย่างที่ว่าแหละSamsung เนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าถ้าเปิดความเป็นส่วนตัวสูงสุด privacy สูงสุดเลยหน้าจอมันจะดรอปลงมาเล็กน้อยแต่ว่าอันเนี้ยเห็นหลายคนบ่นผมก็อยากจะบอกไปว่ามันเลือกเปิดปิดได้ไงตอนที่อยากจะให้เห็นจอแบบเต็มเราก็แค่ปิดก็เรียกได้ว่าตามการใช้งานของแต่ละคนใช่คือบางคนอาจจะแบบเพิ่งมาใช้ privacy ครั้งแรกบนจอนี้เลยอาจจะไม่ได้แบบมีประสบการณ์เกี่ยวกับฟิล์มprivacy มาก่อนซึ่งฟิล์ม privacy มีหลายคุณภาพมากๆเลยแล้วกันนะคือแต่ก่อนสมัยก่อนที่พี่ไม่ชอบเลยเพราะว่าอะไรฟิล์ม privacy เม็ดพิกเซลมันไม่ดีเรามองเห็นแล้วจะเห็นเป็นเม็ดแล้วมันดูไม่สวยเลยแล้วก็แบบมองมันไม่ได้กันจริงขนาดนั้นก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ใช้แต่หลังๆมาเทคโนโลยีพัฒนาขึ้นเยอะครับฟิล์ม privacy แบบดีๆก็มีเยอะคุณก็ติดเข้าไปถ้าคุณอยากได้ความเป็นส่วนตัวแล้วก็ช่วยได้เยอะจริงแล้วก็เม็ดเล็กละเอียดบางทีแทบไม่เห็นเลยนะครับแต่อันเนี้ยพี่ว่าที่ Samsung เขาทำมาสำหรับจอ privacy ถือว่าดีเจนต่อไปน่าจะปรับปรุงให้ดีขึ้นแต่ถ้าใครอยากได้แบบฟิล์ม privacy นะครับก็ได้ยินแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องคิดมากเพราะว่า 17T Pro เนี่ยก็ติดฟิล์ม privacy ได้แล้วก็ฟีเจอร์ privacy display เนี่ยพี่ต้อมผมมองว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่ไม่ได้แบบ must have ไม่ได้ต้องมีอะไรไม่มีก็ไม่เป็นไร nice to have ก็ดีมีก็ดีครับมีก็ดีก็สำหรับคนที่แบบว่าอยากได้แบบ 2 in 1 เลยเพราะว่าถ้าสมมุติว่าอยากจะแบบเคลียร์ก็ปิดฟีเจอร์นั้นไปแต่ถ้าวันไหนแบบขึ้นรถไฟฟ้าหรือแบบอยู่ในที่ประชุมหรือต้องทำอะไรเกี่ยวกับความลับมัน nice to have มันมีดีกว่าไม่มีครับพูดมาขนาดนี้แล้วก็เรื่องราคากันบ้างก็คงไม่ต้องเดากันละมั้งเพราะว่าคือเราเอารองท็อปไงเอารองท็อปคือราคาส่วนใหญ่มันก็คือท็อปกับรองท็อปมันก็ห่างกันเกือบครึ่งๆเนาะไม่ว่าจะเป็น iPhone 17 Pro เองระดับตั้งแต่ 40,000 ขึ้นไปจนถึง 7-8,000 ถ้าเป็นแบบตัวแบบความจุสูงสุดขนาดรุ่นพี่ของเขาเองก็ราคาตั้งแต่ระดับ 30,000 ปลายๆป่ะของ17
แต่ตัว Xiaomi 17 Ultra น่าจะ 44,900 ของพี่44,000คือพี่ซื้อตัวล่างสุดก็ 40,000แล้วนะก็คือครึ่งนึงอ่ะตัวนี้ก็คือราคาครึ่งนึงดังนั้นถ้ามองในแง่ overall จริงๆคือราคามันเลือกคนซื้ออยู่ละเพราะว่าพี่ว่าในกลุ่มที่เขาใช้งานกันเนี่ยคือกลุ่มแฟลกชิพกลุ่มแฟลกชิพเนี่ยถ้า Samsung ก็ S26 Ultra iPhone 17 Pro Max ถ้าเป็นของ Xiaomi เองก็จะเป็น17กับ17 Ultra ครับแต่เป็นตัวรองท็อปกันมาตัวเนี้ยแต่ที่อยากจะสื่อคือมันแบบในราคาขนาดเนี้ยคุณได้ฟีเจอร์แบบคล้ายๆกับตัวท็อปเลยหลายอย่างเหมือนตัวท็อปเลยบางอย่างอาจสู้ไม่ได้แต่บางอย่างก็แบบสู้กันได้หรือบางอย่างก็เหนือกว่าส่วนเรื่องของราคานี้มันก็มีการปรับตัวนะไม่ว่าจะเป็นของตัว Xiaomi 17T Series เองเพราะตอน Xiaomi 15T Series เนี่ยราคาพี่เห็นสตาร์ทมาประมาณ10,000กลางๆ 15,000 กว่าแต่ว่าตัวนี้สตาร์ทเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ 19,000 ใช่ครับตัวเนี้ย 19,999 ก็ขึ้นมาส่วนของฝั่ง Samsung เองก็ขึ้นเหมือนกันใช่ไหมขึ้นเหมือนกันครับแล้วก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะด้วยอันนี้คือสำหรับตัว Ultra ใช่ไหมถ้าเป็นตัวอื่นๆล่ะคืองี้ครับพี่ต้อมตัว Ultra เนี่ยเหมือนว่าจะเท่าเดิมแต่เผอิญว่าตัว S26 ธรรมดากับตัว Plus เนี่ยมันขึ้นมาจนคนแบบอีกนิดนึงมันจะได้ตัว Ultra แล้วอะคือขึ้นมาค่อนข้างที่จะหลายพันก็อาจจะต้องลองตัดสินใจเองว่าตัวไหนอะไรยังไงมันคุ้มค่ากับเรามากกว่าแต่อย่างหนึ่งพี่อยากจะให้ทุกคนแบบลองพิจารณาดูก่อนคือการเลือกซื้อมือถืออันนึงมันต้องคำนึงถึงเรื่องของอีโคซิสเต็มเลยเนาะว่าแบบว่าใครชื่นชอบอะไรแบบไหนชอบอีโคซิสเต็มแบบไหนเราแมทชิ่งกับอะไรสมมติคนที่ชื่นชอบ IoT มีกล้องของ Xiaomi มีแบบหุ่นยนต์ดูดฝุ่นมีนั่นมีโน่นมีนี่อะไรเงี้ยคุณอาจจะแบบทำอย่างให้มันเป็นอันเดียวกันก็ได้ก็อาจจะมาชอบมาในลักษณะสายนี้ใช้งานเรื่องกับ iPhone หรืออะไรได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าเป็นของฝั่ง Samsung เนี่ยสำหรับพี่เองนะสำหรับคนที่มองจากมุมภายนอก Samsung เนี่ยเขาน่าจะได้เปรียบเกี่ยวกับเรื่องของการใช้แบบพวกฟีเจอร์ของ Android ซึ่งจะได้มาอันดับต้นๆก่อนนะครับเพราะว่าก็นอกจาก Pixel แล้วก็จะมีเขานี่แหละเพราะว่าด้วยความที่แบบทาง Google เหมือนก็จะดันประมาณนึงนั่นแหละก็ลองพิจารณาดูว่าคุณชื่นชอบอะไรแบบไหนแล้วก็บางอันคุณอาจจะชอบเรื่องของปากกาอะไรเงี้ยก็เลือกไปให้มันเหมาะสมกับการใช้งานดังนั้นคือไม่ได้มีมือถือตัวไหนที่ดีที่สุดสำหรับพี่แล้วกันคือ Android มีเยอะมากสำหรับพี่แบบแล้วทำไมพี่ถึงต้องมาถือตัวของ Xiaomi เพราะพี่มีคาแรคเตอร์ส่วนหนึ่งที่พี่ชอบพี่ชอบถ่ายรูปพี่ชอบแบบเนี้ยพี่ชอบเล่นสไตล์ไลกาพี่ก็เราก็เลยมาตรงจุดนี้แล้วก็ได้ลองใช้ของ HyperOS มันก็คล้ายคลึงกับ iPhone เราไม่ต้องปรับตัวเยอะแล้วฟีเจอร์ต่างๆมันก็แบบตอบโจทย์ของเราได้อะไรเงี้ยพี่ก็เลยมาเลือกตัวนี้ประมาณนี้เลือกให้มันเหมาะสมกับการใช้งานของเราแล้วกันว่าเราชอบแบบไหนแต่ถ้าโดยรวมเนี่ยพี่สรุปแล้วสำหรับคนที่แบบว่าผมอยากได้ฟีเจอร์ประมาณนี้แล้วมีงบประมาณเท่านี้พี่เลยรู้สึกว่าอันนี้มันก็แบบเหมาะสำหรับสายที่แบบต้องการความคุ้มค่าแต่อยากได้ฟีเจอร์ระดับโปรด้วยแล้วก็มีเงินเหลือเอาไปทำอย่างอื่นซื้อของตกแต่งแอคเซสซอรี่ซื้อเคสซื้ออะไรด้วยเงี้ยอันเนี้ยสำหรับพี่คนกลุ่มนี้ที่จะเหมาะของอาร์ตว่าไงบ้างอันนี้ผมค่อนข้างจะเห็นด้วยเลยผมก็เชื่อที่ว่าแต่ละซีรีส์เนี่ยเขามีทาร์เก็ตของเขาอยู่แล้วแหละเพราะว่าถ้าคนที่ซื้อตัวท็อปมาก่อนอยู่แล้วเนี่ยก็คงอาจจะแบบไม่ได้ลงมาตัวทีอะไรประมาณนี้แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องชมทางฝั่งของ Xiaomi เลยก็คือเรื่องของการดีไซน์นะครับ Xiaomi 17T Series ในรอบนี้ก็เรียกได้ว่าดีไซน์มาดีนะครับให้ฟีลลิ่งเหมือนตัวท็อปสีที่ออกมาในรอบนี้ก็เรียกได้ว่าเรียบหรูส่วนทางฝั่งของ Samsung เนี่ยโดยส่วนตัวผมพูดไปหลายคลิปแล้วนะครับว่า Galaxy S เนี่ยโดยเฉพาะตัวธรรมดากับตัว Plus ดีไซน์ก็จะคล้ายๆกับรุ่นที่ราคาเข้าถึงง่ายของทางฝั่ง Samsung นะครับตรงนี้ก็แล้วแต่คนชอบกันแล้วกันเนาะถ้าใครที่อาจจะใช้มือถือรุ่นเก่าอยู่แล้วก็มีงบประมาณ 20,000 กลางๆผมว่า 17T Pro ณตอนนี้เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆเลยบางที่น่าสนใจในตลาดสมาร์ทโฟนตอนนี้นะครับแล้วก็สเปคหลายอย่างเท่าที่เราเทียบมากล้องแบตหน้าจอชิปอะไรพวกเนี้ยจะสังเกตได้ว่าเทียบกับตัวรุ่นพี่ในค่ายเองกับ Xiaomi 17 Ultra หรือว่าเทียบกับ S26 หลายอย่างได้เท่ากันหลายอย่างดีกว่าจริงๆเอาจริงๆนะพี่ถือตัว 40,000 แล้ววันนี้มันคล้ายคลึงกันขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยให้มาแบบเยอะเหมือนกันอย่างเรื่องจอเนี่ยผมจอกับแบตเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะวัดได้ในระดับหนึ่งเนาะเรื่องจอบางคนเนี่ยอาจจะเม้นว่าจอ144 เฮิร์ตซ์มันอาจจะไม่ได้ลื่นเท่าตัว 40,000 หรือเปล่าผมรู้สึกว่า144ยังไงก็ลื่นกว่า120ปฏิเสธไม่ได้นะแต่ว่าตาเราอาจจะแยกไม่ได้ขนาดนั้นแบตก็เยอะกว่าก็เป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่า 7,000 กับ 5,000 ต่างกัน 2,000 มิลลิแอมป์ถือว่าต่างกันค่อนข้างมากนะชาร์จตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะไวกว่านะครับส่วนเรื่องแบบนอกนั้นเรื่องกล้องเรื่องอะไรพวกเนี้ยผมมองว่า
สกินโทนภาพอะไรพวกนี้เป็นปัจเจกซะมากกว่าใช่แล้วแต่คนชอบด้วยแล้วก็บางคนอาจจะแบบใช้ฟีเจอร์ได้ไม่เหมือนกันคือถ้าใครใช้เยอะก็อาจจะชอบอีกยี่ห้อนึงรุ่นนึงอะไรเงี้ยก็ต้องลองเลือกดูกล้องนี่ยอมครับเพราะว่าของ Samsung เนี่ยอย่างที่บอกจะเป็นแนวแบบ overall แบบใช้ทั่วไปคือไม่ได้แย่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ว้าวอะไรมันไอโฟนยิ่งใช่ประมาณนั้นเลยครับยิ่งกล้องหน้านี่ผมหลังๆมาผมไม่ค่อยถ่ายเซลฟี่สักเท่าไหร่กับ Samsung เพราะว่ามันแคบแล้วพอมันแคบบางทีเรารู้สึกว่าหน้าเราใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็สกินโทนมันแปลกๆอันนี้ใครเป็นของ Samsung แบบคอมเมนต์บอกกันได้นะแต่ว่าหลายคนชอบมาแชร์ทุกคลิปเลยที่ผมแบบทำของ Samsung เนี่ยแบบสกินโทนกล้องหน้ามันแปลกๆอะไรเงี้ยแต่ว่ากล้องหลังก็โอเคแต่ว่าถ้าอยากได้โทนไลกาสวยๆเลยแทบไม่ต้องแต่งผมว่าของ Xiaomi สวยเลยครับคนที่ชอบถ่ายรูปแล้วก็อยากจะได้คาแรคเตอร์แบบนั้นละกันนอกจากตัวท็อปของเขาไปเนาะตัวเดอะธงของเขาก็ตัวนี้ก็ได้20,000 กว่าได้แบบสไตล์ไลกาเหมือนกันก็ถือว่าเป็นไอเดียของช่วงนี้มันเป็นเพิ่งเปิดตัวครับก็มีโปรโมชั่นต่างๆน่าสนใจมากมายเลยอันนี้ผมไปดูมาน่าจะมีเก่าแลกใหม่ไหมนะแล้วก็เหมือนแถมหูฟังไหมครับเห็นแวบๆเนาะหูฟังของตัว 17T Series นะถ้าเกิดว่าพรีออเดอร์หรืออะไรแบบนี้เดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดให้ก็แล้วกันนะครับก็ตามไปดูกันแล้วกันนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะให้ไอเดียกับผู้ชมหลายๆคนนะครับที่พวกเรานำมาให้ดูอย่างที่บอกครับสรุปอีกครั้งหนึ่งคือ 17T Series เนี่ยเขาออกแบบมาสำหรับกลุ่มผู้ใช้ระดับกลางนะครับที่แบบมีงบประมาณอยู่ประมาณนี้ที่ไม่ได้สูงมากแต่ก็อยากได้ฟีเจอร์ที่มันครบถึงระดับโปรนะครับซึ่งถ้าบอกก่อนว่า S26 เนี่ยถ้าคุณจะไปเปรียบเทียบจริงๆที่มันชนกันหมัดต่อหมัดแล้วตรงกันเลยก็คงเป็น 17 Series เนาะที่พวกเราเคยรีวิวให้ได้ชมกันนะครับแต่ก็เอามาแรปอัพให้ดูกันประมาณนี้ชื่นชอบตรงจุดไหนคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับส่วนใครอยากจะได้ก็เดี๋ยวเราจะปักเป็นตะกร้าเอาไว้ให้อยู่ใต้ description ครับเดี๋ยวก็เราจะโพสต์เอาไว้ตรงนั้นด้วยนะครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณอาร์ตมากที่ได้ประสบการณ์หรือว่าได้ข้อมูลเพิ่มเติมค่อนข้างเยอะเลยด้วยความที่อาร์ตก็ใช้ Android หลักส่วนใหญ่เนาะพี่ก็ใช้ iPhone ก็มาถือแบบ Android บ้างแต่ก็ช่วงนี้ก็ใช้ทุกวันอยู่เหมือนกันนะฮะหลังจากที่ได้ลองใช้งานเจ้าตัวXiaomi แล้วก็ช่วงนี้ชอบไลกาช่วงหลังมาตั้งแต่พี่ต้อมซื้อ17 Ultra นี่อัพรูปลงทุกวันมีโลโก้ไลกาลงเฟซทุกวันเมื่อก่อนนี้อาจจะแบบไม่ได้ถ่ายเยอะเท่านี้มันช่วยได้จริงครับนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจสำหรับคนที่มีงบประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยกับ 17T Series จาก Xiaomi ครับ